รยากาศการเดินทางโดยรถไฟไทยนะครับครับช่วงนี้ก็จะเป็นจากสถานีกลางดงถึงสถานีมวกเหล็กนะครับรถขบวน233จากสุรินทร์ไปกรุงเทพนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโค้งที่ยาวที่สุดแล้วก็สวยที่สุดของภาคอีสานนะครับอยู่ช่วงสถานีกลางดงและก็สถานีมวกเหล็กครับผมนี่ก็ถึงสถานีมวกเหล็กนะครับแต่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ10 บาทจ้า10 บาทกรอบกล้วยชา
ละพื้นที่ก็จะมีอาหารแปลกๆมาขายมีข้าวเหนียวบ้างหมูทอดบ้างอย่างที่ผมกินแล้วก็ส้มตำก็ยังมีครับไก่ย่างพวกนี้ถ้าถามว่าโดยสารโดยรถไฟชั้น3นะครับก็จะมีอาหารมาบริการบ่อยๆเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ก็มีนะครับว่าไงเราเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้เวลาเลยนะยังไม่ได้เวลาเลยเดี๋ยวเวลาตลาดน้ำน้ำเห็นน้ำเนี่ย ครับก็ติดตามการเดินทางได้นะครับช่องเดินสอนวันโสภาใน YouTube นะครับกับบรรยากาศการเดินทางรีวิวต่างๆนะครับพบกันได้ครับ ตอนนี้ขอพักจัดการกับหมูทอดข้าวเหนียวก่อนนะครับไม่ค่อยพบกันครับ